ของวันนี้ครับและช่วงนี้เราจะไปดูบรรยากาศสดๆในหลายพื้นที่กันนะคะเริ่มที่นครศรีธรรมราชค่ะแม้พายุปลาบึกจะเคลื่อนผ่านไปแล้วแต่ก็ยังทำให้มีน้ำท่วมตามมาในวันนี้โดยเฉพาะในพื้นที่ชั้นในของตัวเมืองชาวบ้านหลายร้อยคนหลายร้อยหลังคาเรือนเลยนะคะได้รับผลกระทบคุณเพลินพิษชูเสนมีรายงานสดเข้ามาค่ะเชิญครับคุณธัญมัยคุณสุทธิวัฒน์คะตั้งแต่ช่วงสายเป็นต้นมาค่ะน้ำป่าจากเทือกเขาหลวงและคีรีวงศ์ซึ่งถือเป็นพื้นที่ต้นน้ำค่ะได้ไหลลงมาท่วมในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชรวมไปถึงพื้นที่พัฒนาการคูขวางนะคะซึ่งถือเป็นย่านการค้าและเศรษฐกิจที่สำคัญของเมืองนครซึ่งก็คือจุดที่ดิฉันยืนรายงานอยู่ขณะนี้นะคะถ้าหากว่าสังเกตขณะนี้ค่ะระดับน้ำนั้นเพิ่มขึ้นจากช่วงเที่ยงประมาณ 10-20 เซนติเมตรด้วยกันทำให้ในพื้นที่ลุ่มต่ำขณะนี้ระดับน้ำนั้นสูงแต่ 60 เซนติเมตรแล้วค่ะขณะที่ในพื้นที่ต้นน้ำของคีรีวงศ์เองขณะนี้นะคะจากการสำรวจก็พบว่ามีความเสียหายเป็นวงกว้างค่ะโดยในคืนนี้ชาวบ้านยังต้องอยู่ท่ามกลางการที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะนอกจากนั้นแล้วล่าสุดยังมีรายงานด้วยค่ะว่าขณะนี้ในพื้นที่ของนพิตามโดยเฉพาะที่กรุงชิงค่ะสะพานเข้าออกหมู่บ้านนั้นขาดทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนซึ่งดิฉันและทีมข่าวก็จะไปเกาะติดรายงานความเดือดร้อนนี้มานำเสนออีกครั้งหนึ่งค่ะคุณธัญมัยคุณสุทธิวัฒน์ค่ะกับคุณเพลินพิษครับทีมข่าวเรายังประจำอยู่ที่นั่นนะครับไม่เฉพาะในตัวเมืองนะครับหลังจากพายุปลาบึกผ่านพ้นไปสร้างความเสียหายให้กับอำเภอปากพนังเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะชาวบ้านชายฝั่งในพื้นที่ตอนนี้ความช่วยเหลือหลายหน่วยงานก็ทยอยส่งถึงผู้ประสบภัยนะครับคุณกนกนวลอินทร์สมภักษรมีรายงานสดเข้ามาครับเชิญครับขอบคุณค่ะคุณธัญมัยคุณสุทธิวัฒน์คะจุดที่ดิฉันยืนรายงานอยู่ในขณะนี้นะคะก็คือภายในเขตเทศบาลเมืองปากพนังค่ะซึ่งเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากพายุปลาบึกนะคะตอนนี้น้ำยังคงท่วมขังอยู่ในพื้นที่ค่ะขณะที่พื้นที่รอบนอกของเขตเทศบาลในอำเภอปากพนังนะคะตอนนี้ความช่วยเหลือก็ทยอยเดินทางมาถึงในพื้นที่แล้วค่ะครับสรุปความเสียหายเบื้องต้นในพื้นที่อำเภอปากพนังโดยเฉพาะที่ตำบลตะลุมพุกเพียงตำบลเดียวขณะนี้นะคะมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมและวาตภัยผลพวงจากพายุปลาบึกแล้วกว่า300หลังคาเรือนค่ะในจำนวนนี้มีเสียหายทั้งหลังอีกจำนวนหนึ่งและพื้นที่เขตเทศบาลเมืองปากพนังก็มีชาวบ้านได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและน้ำทะเลหนุนสูงอีกกว่า 6,000 ครัวเรือนหรือกว่า 20,000 คนพบผู้เสียชีวิตในจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว2คนนะคะจากเหตุการณ์จมน้ำในพื้นที่อำเภอปากพนัง1คนและต้นไม้ล้มทับบ้านที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติอีก1คนค่ะคุณธัญมัยคุณสุทธิวัฒน์คะอำเภอปากพนังนับเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะที่ได้รับผลกระทบรุนแรงจากพายุปลาบึกแล้วก็ขยายพื้นที่เป็นบริเวณกว้างสำหรับผลกระทบในครั้งนี้นะคะขณะนี้ชาวบ้านบางพื้นที่นั้นยังคงต้องอยู่ท่ามกลางความมืดมิดเนื่องจากว่ากระแสไฟฟ้ายังใช้ไม่ได้ระบบสัญญาณยังล่มนะคะสำหรับโทรศัพท์ก็ยังคงรอคอยความช่วยเหลือจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะครับคุณกนกนวลขอบคุณด้วยนะครับตอนนี้แม้ว่าพายุปลาบึกจะเคลื่อนตัวผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าจังหวัดในพื้นที่ฝั่งที่ติดกับอันดามันเนี่ยยังต้องเฝ้าระวังจากอิทธิพลของพายุอย่างใกล้ชิดเลยนะครับเพราะว่ามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับคุณสิริพรกิจประกอบมีรายงานสถานการณ์ล่าสุดเข้ามาครับเชิญครับค่ะคุณสุทธิวัฒน์คุณธัญมัยคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่บ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาค่ะแม้ว่าจุดศูนย์กลางของพายุปลาบึกนะคะจะเคลื่อนตัวผ่านอำเภอท้ายเหมืองลงทะเลอันดามันไปแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เองชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงทางการเองก็ยังคงเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดค่ะและที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือสภาพคลื่นลมในทะเลเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาที่บริเวณบ้านน้ำเค็มตำบลบางม่วงแม้จะไม่ได้มีขนาดสูงมากนักแต่ตลอดทั้งวันในพื้นที่ก็ถูกปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆมืดครึ้มและมีฝนที่ตกลงมาอยู่เป็นระยะเรือประมงพื้นบ้านในพื้นที่ทั้งหมดถูกลำเลียงมาจอดเก็บไว้ในพื้นที่ปลอดภัยเนื่องจากชาวประมงยังไม่มั่นใจกับสถานการณ์คลื่นลมในทะเลอีกทั้งทางการก็ยังไม่อนุญาตให้เรือเล็กออกจากฝั่งขณะนักท่องเที่ยวเดินทางข้ามฟากไปมาอยู่ตลอดเวลาค่ะส่วนว่าวันพรุ่งนี้เรือนำเที่ยวต่างๆนะคะจะสามารถกลับมาให้บริการได้ตามปกติหรือไม่ยังต้องรอการประเมินสภาพคลื่นลมในทะเลอีกครั้งค่ะโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆอย่างเกาะซิมิลันและก็หมู่เกาะสุรินทร์นะคะซึ่งยังอยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางของพายุและก็ยังมีคลื่นลมแรงค่ะ
ขอบคุณคุณสิริพรค่ะและขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกพื้นที่เลยนะคะปักหลักมาหลายวันแล้วให้เราได้เห็นบรรยากาศสดๆกันได้ฟังน้ำเสียงของผู้ประสบภัยได้เห็นน้ำตาของผู้ประสบภัยนะคะซึ่งคนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอนอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาติดตามมาตรการช่วยเหลือตั้งแต่สัญญาณมือถือเรื่องไฟฟ้ารวมถึงการช่วยเหลือทางการเงินด้วยเดี๋ยวกลับมาค่ะ